สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากบ้าน TLM ไทยลาวมิวสิกนะคะน้อยจากบ้าน TLM ไทยลาวมิวสิกค่ะตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชักเหลืองเรืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำเยินยอกันเกลียวกราวด้วยข้าสาววิไลไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ข้าเขินจังแต่ข้านังภูมิใจอนิจจาข้าไม่ทันดังได้ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมานางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้านางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเรียกอีมาดาวลอยไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ข้าเกินจังแต่ข้านังภูมิใจอานิจจาข้าไม่ทันดังได้ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมานางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้านางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเรียกอีมาดาวรอยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแจมกันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ